วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Art of Brick ครับผมช่องที่จะทำให้คุณพัฒนาการต่อเลโก้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจากคราวที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราต่อเจ้า Lego Dragon Dance 80102 ไปเรียบร้อยแล้วการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยก็ปกติสวยดีอยู่แล้วล่ะครับแต่อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเราไปเจอ Mr. JK Brick นะครับเขาได้พัฒนาวิธีการเคลื่อนไหวของเจ้ามังกรเนี่ยให้ดูสวยขึ้นมาอีกมากเลยทีเดียวเราไปดูเลยครับว่าเขาเคลื่อนไหวแตกต่างกันยังไงเอาละครับจากภาพที่เห็นนะครับเราจะเห็นว่าเจ้ามังกรตัวเก่าเนี่ยเคลื่อนไหวแค่ขึ้นลงเป็นคู่ๆเท่านั้นในขณะที่เจ้าตัวใหม่เนี่ยเขาเคลื่อนไหวเป็นคลื่นสวยงามเลยทีเดียวแล้วเขาเคลื่อนไหวต่างกันยังไงล่ะเพราะอะไรถึงเคลื่อนไหวแตกต่างกันอย่างนั้นเรามาดูข้างในของมันกันเลยครับเจ้ามังกรตัวเก่าเนี่ยกลไกของเขาตั้งไว้ที่90องศาครับเริ่มต้นที่90องศา180องศาแล้วก็270องศาเคลื่อนไหวเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแค่ขึ้นลงเป็นคู่ๆกันเท่านั้นในขณะที่เจ้าตัวใหม่เนี่ยเขาทำไว้แบบแนวคลื่นครับวิธีการต่อแบบใหม่ด้วยเห็นไหมครับใช้ตัวพิเศษตัวนี้นะครับเป็นตัววงกลมเนี่ยหมุนไปเห็นไหมครับการวางเนี่ยจะแตกต่างกันที่30องศาลดขนาดองศาลงมาทำให้การเคลื่อนไหวเป็นแนวคลื่นแบบนี้ครับแล้วทำให้เจ้ามังกรของเราเนี่ยออกเคลื่อนไหวออกมาได้สวยเลยทีเดียวเรามาดูกันข้างในนะครับเห็นไหมครับข้างในเนี่ยชิ้นส่วนของมังกรจะวางลงไปบนฐานธรรมดาเลยไม่ได้ผูกติดอะไรกันแต่เจ้าวงกลมพวกนี้จะคอยดันครับขึ้นลงเป็นในแนวคลื่นไปแบบนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเขาเคลื่อนไหวสวยงามยังไงเห็นไหมครับว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันสวยขึ้นมาขนาดไหนถ้าใครสนใจนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ตามไปดูที่ของ Mr. JK Brick ครับเขาขายคู่มือ Instruction นะครับส่วนผมอันเนี้ยก็แอบแกะเทคนิคของเขามาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในคลิปของผมดีๆก็น่าจะจำเทคนิคไปใช้กันได้ครับแล้วไว้เจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ